ดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคือกระยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของอ่างของใช้งานในวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคือกระยะครับในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับผมเป็นไม้แขวนเสื้อลวดนะครับผมลวดเคลือบนะครับ